สวัสดีครับดีค ส รั วัสดีครั ขอบ ต้อนรับเสียงแหบกินใหญ่จัดเมื่อกี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอลเย้ กับอีพีนี้นะครับอีพี9มิสตินกับคุณพี่เมียนทีรีแคปนะจ๊ะ ใช่จัง ใช้ชื่อตอนว่า Harmony How r a ฮาร์โมนี หมายถึงว่าไอตัวนั้นใช่ไหมว่ามันเห่าไม่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ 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 Harmony ก็กลมกลืนไง ใคร เขาได้ไปกลมอยู่ในบ้านแล้วไงตอนเนี้ย เป็นส่วนห ก็ นึ่ เป็น งและ อุ๊ย เขาเป็น เป็น ส่ว ทองแผ่น ห เหรอเป็นทองแผ่น ทองแผ่ หรือว่าเดี๋ยวคุณทีเขาจะรับเด็ก2 คนนั้นมาเลี้ยงวะ ก็เป็นแบบฟ้า เป็นไปได้นะ ฟ้า เป็นไปได้ เป็น นะ ได้ เด็ก นะ น้องคนนั้นเพิ่งโดนทำร้ายมาถูกไหมแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ถูก ไม่ใหญ่ ฉัน แล้ว กลัวคนเดียวเลยแหละ ทีนี้ก็รับไป2 คนพี่น้องเลยไง สองคนพี่น้องอ่ะนะรับได้ไม่น่ากลัว อันนั้นถือว่า ถูก เป็น possibility แต่ค รั น บไม่ใหญ่ แต่ที่คนหนึ่งที่แบบว่า มันจะทำออกมาแล้วกระชากน้ำตาเราอีกหนึ่งจุดคือใคร ลูก รู้ไห พ ม ลับ แม่ อ๋อไม่ใหญ่เหรอ แม่เลย แม่ไหน แม่แท้ๆอะ จะกลับมาใช่ไหม ไม่รู้ไงนึกอ ผ อ ม ก ว่า ปะ ไม่น่ามาแล้วมั้ง ไม่น่ามาแล้ว ไม่ถ้ามาแล้วแบบว่ามาแบบพ่อทิ้งพ่อไปแล้วแล้วก็มาอยู่กับแม่ใหญ่อย่างนี้ไงไม่รู้ ไม่แต่ว่าถ้ามาน่ะถ้ามาน่ะ ไม่อยากให้มาใช่ไหมเรื่องไม่อยากให้มาอ่ะ ถูกไม่อยากให้มา โอเค ตอนนี้เราแฮปปี้แล้ว เออ แค่นี้แหละ พอ ใช่ไหมอืม คือฉันกลัวการที่ถ้าคุณทีแต่งเข้าแล้วลูกพลับจะอยู่ยังไง น่ารักสไตล์ ก็มัมรับไปเป็นลูกแล้วไงป้า อ่า อืม มัมรับเป็น ก็ ลูก ไป สาว แต่งตัวเดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกพับก็จะแต่งตัวเป็นแบบเหมือนมัมนะเดินอยู่ใน ใช่เราก็จะต้องชิคาโกกันอยู่2 คน 2 คนนะ ถือไม้เท้าเตะกันปุ๊กปักปุ๊กปักเนี่ย จริง EP นี้คุยไงกันดิคุยแบบซีนที่ชอบไหมนี่ชวน จ้านี่ นี่คือยังไม่ได้คิดเลยนะ สิ่งที่ชอบเหรอ สิ่งที่ชอบแล้วไปขยาย ปากของโมก ซีนสุดท้ายของโมกเอาไปเลยค่ะ เก๋ เป็นการปิดฮาร์โมนีที่เลิศมาก จริงเลิศอ่ะ คิดไม่ถึงอ่ะ สวย มันดูแตกต่างที่ฮาร์โมนีมาก มันดูแตกต่างที่ฮาร์โมนีมาก เมื่อกี้เราแอบเห็นว่าพอเขาเดินมาส่งน้องพีชเสร็จปุ๊บเขาก็เดินออกเลยนะ แต่เราอะไม่คิดว่าเขาจะหยุดยืนอยู่ตรงนั้นเว้ย คือเรื่องกับนางอิจฉาแหละ เพราะว่านางยังทำไม่ได้ไง ถู เนาะ กปะ นางยังทำไม่ได้ เรามาลองคิดกันไหมว่าความในใจที่เขาทำท่าอย่างนั้นทำปากแบบนั้นเขากำลังจะพูดว่าอะไรจริง ๆ แล้ว อี ส ด วย อก มาก เอาพูดได้อีดอก ว่าแรงมาก อันนั้นลุงกับพี่ปอน อ๋อ เฮ้ย เหรออ๋อเหรอ แรงมาก ไม่ ลุง เคย กับพี่ ด่า ปอนไม่ ใคร ด่าป้า ใช่ไหม เอา อุ้ย ไม่เราไม่เคยด่าใครลุงเอาไม่ เราเป็นคนจิตใจดีเนาะป้า ใช่ พี่ปอน อืม อืม เก๋ แต่ใดๆก็แล้ว ไม่มี แต่ ใคร วันนี้ ติดต่อเลย สิ่งที่เราจะต้องขอก่อนอย่างแรกคือ ขอแบ่งอาหารปักเกอร์มากินหน่อยค่ะ บ้านนู้นค่ะ อาหารต้องเอาจากบ้านนู้น ต้องเอาจากบ้านนู้น เป็นกระสอบเลย ฉันพูดตรงๆนะ มันมีสาเหตุที่เราต้องกินนะอาหารหมานะครับ เอาตรงเลยนะ มันมีสาเหตุมาก่อนเลยนะ งงนะ คือคนเขียนบทค่ะ เขียนอย่างไรให้คนด่าขนาดนั้นได้แล้วก็แบบเอาอาหารหมาไปกินค่ะ เนาะ เย้ เหมือนพี่ปอนเหมือนเขาฮาร์ดเซลเนาะคือเขาเขียนให้เราด่าเสร็จแล้วก็เอาอาหารหมามาเสิร์ฟเลยอย่างเงี้ย คือแบบว่าเขียน ยัด ปุ๊บ ปากลุง เขีย ไม่ น ใช่ ปุ๊บแล้วบอก เสิร์ฟ เขียนปุ๊บแล้วรู้เลยว่าอะไรอยู่ในถาดอ่ะ ไม่แล้วสำหรับคู่นี้นี่รอบ 2แล้วนะ เออ ตอน รอบ โย สอง ธา นะ ตอนโยธาด้วยใช่ไหม อันนั้นโยธาอะไรนะ ไม่เคยทำให้เสียใจ ไม่เคยทำให้เสียใจเลยสักครั้ง แล้วที่ร้องไห้เมื่อกี้ที่กูช่วยมึงร้องไห้ล่ะ แม่ง ฉันว่าากมคนเขียนบทอันเนี้ยคนเดียวกันแน่เลย แล้วพอมาเรื่องนี้อะไรนะ มัน พอ มี มา ความ เรื่อง แบบ นี้ เราพอแล้วอะ พอมาเรื่องนี้ ไม่เห็นจะน่ารัก ไม่เห็น ตรงไหน จะน่ารักตรงไหนเลยทำไมหยุดรักไม่ได้วะอย่างเงี้ยว้า หยุดชอบไม่ได้วะงง โอ้โหเนาะ เบื่อมาก EP ที่แล้วโดนซะขนาดนั้นเนาะโดนแบบโอ้โหพอมา EP นี้หยุดหยุดรักไม่ได้เลย เข้า อ ใจ ย่างที่ป้าบอก ใช้เข้า อย่าง ใจ ที่ป้า นะ บอก ถ้า EP หน้าปุ๊บไปชกหน้า EP นี่ ที แหละ หนึ่ง นี่แหละ มันเป็นแบบ
มันเป็นหนึ่งแทสของพวกเราเนาะชาวแบบชาวพื้นที่คือแบบต้องรู้ว่าอาหารเม็ดเป็นอย่างไรอาหารเปียกเป็นอย่างไรเลิศจริ เก๋ ง จะตาย จริง อ่ะอย่างที่จุกกี้บอกเราอยากชอบซีนไหนกันใช่ไหมเราซีนไหนกันมาคุยอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ อ่ะ นึกก่อน เอาซีน นี่ไม่ได้นึก ซีน เลย โมกนี่ถือว่าเป็นซีนของแถบนะทุกคน ทุกคนชอบหมด ต้องคิดใหม่ลุงก็ต้องคิดใหม่ อุตส่าห์แย่งพูด ใช่ ก่อน บ้านเนี่ยมันเป็น บ ซี อน ก ข ว่า อง เป็น แถ ของ บ แถมตั้งนั้น ของแถบสิ เป็น side story อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบตัวอย่างเนาะตัวอย่าง เอาซีนไอ้นี้ไปเลยเอาซีนที่แดดคุย แดดคุยกับลูก ค พี น ชเหรอ ลุก หรือว่าแดด ไม่แดดคุยกับ พี่เคีย คุณ น ทีพี่เคียน ตอนที่เขาไปหาในห้องเลย เท่เนอะ เท่มาก ขอหน่อยห เพื่ นึ่ อน งได้ปะ ชอบเนาะเพื่อนตายกับรักแท้ ขอหน่อยหนึ่งได้ป่ะคำว่าพี่เทียนอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเขินจังเลยเวลาได้ยินอ่ะ โอ้ย ก็ลุงอยากมีพี่เคียนเป็นของตัวเองไง พอน้องพีทพอน้องลูกพีทเรียกพี่เคียนปุ๊บแล้วพี่เคียนแทนตัวเองว่าพี่อ่ะมันยิ่งเขินนะแล้วแต่ในหัวมันคือปอนกับภูวินนะ อันนี้แหละ มันจะแก้วิธีการเขินของอ้นเลย คือ ไหนลองเรียกพี่ป้าเลยพี่ป้า มองบนทันทีเห็นไหมหายเลย ทำปากแบบโมกได้ปะ แหม ฉันเดาเลยเมื่อกี้ฉันเดาได้เลยว่าพูดว่าอะไร คนเขาเรียกคุณว่าพี่ปอนก็บุญแล้วค่ะ ไม่งั้นจ้ะ ไม่พูด อย่านะคะอย่านะคะ ใช่คือมันพอมันได้ยินปุ๊บอะมันรีมายไปถึงยุคที่มียุคหนึ่งที่ อ่า ปอนภูวินเขาแทนกันแบบนี้ไง น่ารัก น่ารัก อ่ะมากันยังได้กันยังได้กันยัง เจ็กได้แล้ว เจ็กได้ซีนแล้วอ่ะยังไง เจ็ เจ็ก กได้ ชอบตรงนั้นเพ แล้ว ราะอะไรยังไงเดี๋ยวเราสิ คือมันเป็นความ เอาจริง ๆ คือลุ้นมากนะว่าจะออกมาในรูปไหน เพราะดูตั้งแต่ดูชื่อสิที่ใช้อ่ะเพราะว่าไอซีนจบของอีพีที่แล้วอ่ะ เออ จบไว้แบบโหดร้ายมากอ่ะ มีอะไรที่ฉันต้อง พี่ รู้ ชารัต ไหม do I need to know about this คือแบบว่าถ้าตอนที่เรารีแคปกันอีพีที่แล้วอ่ะเราบอกเลยนะว่าถ้าอย่างเงี้ยคือจบแล้วนะชีวิตของโมก คืออาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ น้ำตาตกในกันอีกอ่ะ พวกเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้คือเฮดมาตั้งคำถามกับทีมแบบนี้ แต่วันเนี้ยเราก็เลยลุ้นว่าเฮ้ยมันยังไง แล้วเสร็จแล้วตอนที่เดินออกจาก4 คนแรกรอบแรกอ่ะเดินออกมาหูแบบสับออกไปคือแบบ ชิบหายจะออกอีท่าไหน แล้วก็แอบเห็นสปอยตั้งแต่ตอนกลางวันแบบในฟีดอะที่มันมีแบบ next EP อ่ะ แล้วมันคือคำถามที่เอามาขออนุญาตอะไรตอนนี้อะ มันเห็นแค่นั้นน่ะ มันก็เลยยิ่งลุ้นว่าเอาแล้วชิบหายแล้วยังไงวะ มันจะแลนแบบไหน รู้แหละว่าต้องอนุญาตแต่แบบอาจจะลากการอนุญาตให้โหดร้ายขนาดไหนก่อน เราไม่คิดว่าจริงๆแล้วแดดรู้ทุกสิ่งอย่างหมดแล้ว ใช่ ตอนแรกยัง question กับการสารภาพของพี่เคียนเลยนะ พี่เคียนที่บอกว่าอะไรนะ น้องลูกพีชเนี่ยไม่ชอบเสียงปืน ไม่ชอบเสียงปืนเนาะแต่ว่ารับได้กับที่ตัวเองอ่ะ ต้องแบบเป็นมาเฟียอะไรนู่นนี่ ถ้าเราเป็นพ่อแล้วเราได้ยินคำพูดนี้เราจะคิดว่า มันต้องมาหวังผลประโยชน์อะไรกับลูกเราแน่เลย เพราะว่าสิ่งที่ไม่ชอบเลยแต่ว่าต้องยังยอมมาอยู่ใกล้อะไรแบบเนี้ย แต่พอสุดท้ายมันเฉลยว่าฉันดูมาตั้งแต่ต้นแล้วจ้ะมันก็เลยได้อยู่ จุกกี้พี่ขอโทษนะพี่ขอแบบว่าแตะแหกโจทย์หน่อยได้ไหมคือชอบแต่ว่าชอบมันไม่ได้ชอบซีนอย่างเดียวอ่ะมันชอบแบบ ไม่ได้ มันชอบแบบ กูชอบมากอีจุกเปิดบอลค่ะพี่ปอนลุย เงินกูก็ไม่พูด แหกกดไม่ได้ ไหนเล่าให้มัมฟังหน่อยสิ ตาม ค ส รับ าย ให้มันมาคืออย่างนี้ คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพี่ชอบแบบวิธีการที่เขาถ่ายทอดด้วยเซตติ้งโลเคชันเอาอันนี้ก่อนนะ ambition นะนางเอาชื่ออะไรนะ ไม่มีใครรู้อะไรกับคุณเลยค่ะตอนนี้ นางเอาไม่ใช่ที่เป็นญี่ปุ่นอะชื่ออะไรนะ ทัศยะ ทัศยะ ทัศ มิ ยะ ยาโม ใช่ไหม โตะ ที่ยืนที ได เล่น โซะ
โดเรมอน เล่น อะไร ทีเล่นอันนั้นแห ทั ละ ศยะ อาทัศยะเห็นไหมว่ามันอยู่บนยอดตึกเลยเห็นไหมมันอยู่บนยอดตึกแล้วมันไม่มีคือมันอยู่บนแบบสะพานแก้วเลยเห็นปะล่ะนึกออกปะเดี๋ยวดูโลเคชั่นตอนที่แบบว่าจะไปคุยก่อนหน้านั้นได้ไหมที่มันอยู่บนยอดตึกแล้วมันอยู่แบบว่าอยู่แบบตรงสะพานแก้วอ่ะที่มันไม่มีพื้น ที่ อ่ะ ไปคุยกับตะวันใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ที่พูดคุยกับตะวันน่ะมันคือ ambition อ่ะมันคือ ambitious อะคือความทะเยอทะยานเนาะคืออยากได้การยอมรับอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เห็นคุยตอนเรื่อง complicated ป่ะในความแบบไปที่บันไดเห็นป่ะที่มันมียักษ์บันไดเห็นไหมมีปอนมีปอนยืนอยู่บนสูงสุดเนาะแล้วก็ตอนที่แบบภูวินมาคุยนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยมันดู มาคุยกับ เออ ตะวัน ทั้ง ใช่ไหม แล้วมันเป็นสภาวะตรงเนี้ยทั้งสองอันนะคือข้างในตึกเนาะกับข้างนอกตึกเนาะคือมันได้เปิดใจแล้วว่าอีกอันหนึ่งที่มันอยู่แบบข้างในเนาะลายซ้อนที่มันมีแค่ปอนกับต้าอยู่อ่ะปอนกับซันต้าอยู่อ่ะมันอยู่ในตึกอันเนี้ยอินดอร์เนาะแต่พอบอกว่าเป็นภูวินกับซันต้าอยู่เนี้ยอยู่นอกตึกอะเนาะแล้วก็มีมาปอนมีมาอยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่งถูกป่ะแล้วก็ยืนอยู่บน top of the hill เลยเห็นป่ะ คือมันเหมือนแบบเห็นมันคือก้อนที่มองลงมาเลยเนาะอารมณ์นั้นเนาะอันนี้ข้างนอกแล้วนะแล้วแต่ในที่สุดเนี่ยพอพูดเรื่องชีวิตพอพูดเรื่องความรักอะเขาพูดกันในห้องที่ง่ายๆมากเลยมันเป็นดาวทูเอิร์ธมากแสงอบอุ่นมากห้องนั้นเห็นไหมที่ตอนที่พูดคุยกับพ่ออะแสงอุ่นมากแสงแบบหูโคตรจะแบบเห็นเวิร์กหนึ่งที่มันเป็นแบบมันดูเหมือนจะอยู่ในหลืบที่มันแบบไม่โดนแดดถูกปะ แต่แสงมันส่องถึงเนาะ จะมี มัน อยู่ คือ หลืบ ความ หนึ่ง อบอุ่นนะ อืม มันคือความอบอุ่นที่มันสามารถแบบว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันคือเรียบง่ายที่สุด สิ่งที่มันต้องการมากที่สุดคือความเป็นมนุษย์และความสุขของลูกอะ อืม มันคือแบบโหสุดๆเลยอะแต่มาคุยอีกอันนึง ตอนที่คุยกับภูวินอะตอนที่คุยกับลูก คุย พี กับ ชอะ พีท มาคุยในห้องสมุดอะคือเขาบอกเลยนะว่าเขาเป็นคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะเนาะ อืม รายรอบเนี่ยคือความรู้ทั้งหมดอะในห้องสมุดเนี้ยมันถูกอ่านมาหมดแล้ว มันถูกเปิดมาหมดแล้ว มันถูกวิเคราะห์มาหมดแล้ว ไม่ว่าเรื่องใดมุมใดของโลกและของชีวิตอะเขาผ่านมาวัยนี้แล้วอะเขาเข้าใจได้ง่าย ๆเลย เขารอแค่คนที่จะเดินตามเขามาแล้วให้เข้าใจตามได้อะ แล้วมันซีโรราบกับความรักอ่ะอันเนี้ยมันคือสิ่งนั้นแหละที่มันทำให้แบบว่า เนี่ยมันจะเข้าใจโลกไปเองอะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเซตติ้งโลเคชันที่แบบตัวละครเขาเอาไปหยอดอ่ะแล้วมันสวยไปหมดเลยเห็นปะ อืม มันสวยไปหมดเลย มันเข้ามาแบบไม่ได้โดดด้วยนะ แต่เพราะด้วยความที่มันไม่ได้โดดเนี่ย มันเลยดูฮาร์โมนีมาก พอฮาร์โมนีปุ๊บอะมันสอนในทุกแองเกิลเลยอะเห็นปะคือแบบโอ้โหห่าเอ้ยเขาจะเอามุมไหนก็ได้ที่ตอนไปถ่ายของที่ของที่ทัศยากับใช่ไหมชื่อทัศยาเนาะ ใช่ เออ อัศยะ ทัศยาอะกับตะวันน่ะไปคุยกันที่ไหนก็ได้ถูกปะแต่เนี้ยมาคุยกันแบบอยู่บนยอดดัดฟ้าน่ะ อะไรแบบเนี้ยมันคือแบบโอ้โหอะไรวะ ไปคุยที่ไหนก็ได้ มันดูแล้วทำไมมันดูแล้วรู้สึกแบบโหโลเคชันแต่ละที่เขาให้ความหมายดีจัง อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยมันส่วนตัวพี่นะ คือไอ้พวกซีนต่างๆ เหล่านั้นที่เรามีความรู้สึกดีกันจังเลยอะไรเงี้ย มันก็ดีเราก็อยากคุยมากๆด้วย แต่ว่าพอเห็นแบบนี้ปุ๊บอะอยากแชร์เลยแหละว่าแบบโหมันกว่ามันจะผ่านวิธีคิดเนาะว่ามันจะต้องเอาไปตรงไหนแบบไหนยังไงแล้วค่าโลเคชันไม่ใช่ถูกๆนะเธอ จริง เนอะแต่ดูโลเคชันเรื่องนี้ดิสวยทุกที่แล้วแสงจัดถึงทุกอย่าง สี จริง ไม่เพียง สี พำสีไม่เพียงพำน่ะ เห็นปะล่ะ แล้วมันยิ่งขับให้ตัวละครหล่อ จริง มันยิ่งขับให้ตัวละครดี เห็นการพิงเตียงของภูวินไหม เนอะคือหัวพิง พิ เตีย ง ง เตี เนี่ย ยงอย่างไรให้ผมยาวยันจุงไหกลกที่เราคืองง สวย เขา จ แบบ ริง อีซี ส นั้ วน ย สวยมาก โอ้โหอะไรวะ แล้วพอโดนจูบคือไม่สะทกสะท้านแล้วเหมือนแบบได้แค่นี้เองเหรอ ไม่ใช่ ไม่ ป้าค่ะ ไม่ได้ยื่นคางขนาดนั้นค่ะ ป้าอันนั้นเกินไปค่ะ อินเนอร์อินเนอร์ อันนั้น ข้างใน อันนั้นคือแดดค่ะ ไม่แรงอันนั้นคือแดด เอ้ย ค่ะ เราพี่เอกอะพี่เอกเอาอยู่มากเลยพี่เอกเอาอยู่ อืม มากกับการเล่นกับปอนแล้วก็กับภูวินซีนนี้แบบโอ้โหอู้หูเลยอะเสียงนี้ดิกชัน อื นี้ ม โอ้ยตายเสียงพี่เอกอะเอาเข้าจริงเขาเป็นคนเสียงใหญ่อยู่แล้วเนาะเป็นคนเนื้อ ใช่ เสียงใหญ่และกว้างอะแล้วพอเล่นแบบนิ่งๆแบบเนี้ยแล้วเล่นแบบอย่างเงี้ยโอ้โหชอบจังเลยอะแล้วปอนก็เล่นลับเลิศ
เล่นดีมากมากปอนแบบ เอาตรงๆนะ ไม่เคยคิดนะจริงๆว่าปอนมันจะไปไกลได้ขนาดเนี้ยเรารู้สึกได้นะว่า วิธีการเล่นแบบเนี้ยนะคือที่การเล่นดีเนี่ยมันจะมีสองการเล่นดีนะมันมีการเล่นแบบใช้เทคนิคที่แบบว่าดูแล้วเล่นดี อันเนี้ยเล่นแบบความจริงจำคือแบบมันจริงนะมันจริงเลยแต่ว่าจำบทมาพูดแล้วก็ใช้เทคนิคมันเลยกลายมาเป็นความจริงจำแต่ปอนทำให้พี่เห็นจริงๆนะว่าปอนใช้ความจริงใจเล่นได้ ในที่สุดเห็นแล้วอะว่าปอนทำได้อะชอบจังเลยอะมันแบบ จริง มันเป็นความจริงที่ออกมาจากใจของนักแสดงอะมันดูแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ท่องบทมาให้เรามันเล่นให้เราดูอะมันดูแล้วมันเป็นธรรมชาติของตัวละครนี้จังเลยอะมันดูโอเวอร์แอคติ้งมากคำพูดมันแบบหนูไปเอาคำพูดยุคไหนมาพูดลูกนึกออกปะถ้ามาแบบตัดเป็นตอนๆโดยที่แบบไม่ดูซีรีส์อะแต่พอมาดูปุ๊บแบบนี้ปุ๊บเฮ้ยมันเป็นความจริงจริงๆนะ ที่ใจของตัวละครตัวนั้นมันไปสถานการณ์มันอยู่แบบนี้ความคิดมันอยู่เดี๋ยวมันแบกอะไรอยู่ตรงนี้มันอยู่อย่างนี้มาแล้วว่าแล้วมันสามารถถ่ายทอดแบบนี้ออกมาโดยที่แบบ โอ้โหแม่งเท่ดีว่ะเนาะเท่ดีอะเนาะแล้วมันยิ่งทำให้ปอนหล่อขึ้นไปอีกมากๆไม่ใช่แค่ privilege ไม่ใช่แค่เอาลุคอย่างเดียวนะคือมันอยู่ข้างในด้วยอะที่เขาเล่นมาออกมาขนาดนั้นน่ะแล้วมันเล่นได้หล่อจริงๆอะโอ้โหแบบจริงเราเล่นเป็นธรรมชาติมาโอ้กหล่อจริง โอ้แล้วเนี่ยแล้วพอเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยมันก็เลยอ่ะมันมาถึงซีนที่ชอบเลยละกันนึกออกแล้วอ่า มันเป็นซีนที่คือน้องๆเล่นเป็นธรรมชาติมากทั้งปอนภูวินเลยแล้วเขาฮาร์โมไนซ์กันมากฉากกินเบรคฟาสต์ โอ้ยฉันเจ๊ถูกชอบเธอกับฉัน ที่ปอนลุกขึ้นยืนไหม แล้วจะนั่งคุกเข่าอ่ะ มีดแทงเหรอมีดแทง เดี๋ยวอย่าพี่ นี่รู้แทนทันมัน คื รู้ อแบบ ทัน ว่า กันเนาะ อย่านะ มันเหมือนแบบสองคนเนี้ย พอดูนะมันมันเห็นเป็นพีชและคุณทีซ้อนอยู่กับปอนภูวินเลย คือ เขาทันกันน่ะ แล้วเขาเล่นกันเป็นธรรมชาติอ่ะ แล้วเขาไหลรวมกันได้แบบกลมมากเห็นไหม ในอีพีแรกๆกันน้องลูกพีชจะมีความงงว่าคุณทีมันทำอะไรวะ แต่พออืมาวันมเนี้ยลูกพีชรู้แล้วว่าคุณทีจะทำอะไรแล้วดักคอได้อ่ะ ถูเพกราะตอนเนี้ยคือน้องพีทมันรู้แล้วว่าไอีสิ่งที่มันเห็นว่าไม่ปกติสมัยก่อนน่ะ มันคือปกมันติเป็นความปกติแล้ว ของคนคนนี้แล้วคนที่เขาคิดใช่แบบนี้ไม่ได้เหนือที่ความที่คาดหมาที่นายงเคยพูดว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ปกติอ่ะอันนั้นอ่ะตอนเนี้ยคือนางบอกนางเห็นเรื่องพวกนั้นอ่ะเป็นเรื่องปกติแหละแล้วชอบความแบบ ชอบที่ปอนเล่นเวลาประมวลความคิดอะที่พอน้องลูกพีชบอกว่าเราเพิ่งจะเป็นแฟนกันเองนะแล้วอีคุณทีมันแล้วคิดหัวเขาแล้วหน้ามันออประกอะ มวลอ่ะ หัวประมวลปุ๊บอุ้ยยิ้มพอกูได้ยิ้มเนาะยิ้มแล้วลุก มีช่องละมีช่องละ มีช่องกูเสียบละเอาละแล้วก็โดนรู้ ลุกขึ้น ทันอย่างเงี้ย ใช่ ตลก เนาะ ไม่แล้วแบบตลกมากแล้วตลกธรรมชาติมากเลยนะ เนี่ยแล้ว ถ้ามันไม่จริงใจจะไม่ตลกแบบนี้นะเอาตรงถูก จริงจริงแล้วมันเหมือนแบบจับผมด้วคือมันมียจับผม แก้เขินไงอันนั้นแก้เขินเขาเวลานางแก้เขินนางก็จะจับปล่อยผมนางไง จาก แล้วหน้า EP ทะเลน หนึ่ง ไม่และอเนาะย่างหนึ่งซีนนั้นที่นางคุกเข่าแล้วโดนเอามีดจี้ไว้แล้วนางไม่ได้คุกสักทีแล้วนางก็สั่น เอ นะ อสั่นอ่ะแล้วหน้า อ่า หน้าสั่น ก็คือย่อขาไปในนี่อยู่ไงน่ารักเนาะ แล้วยังใส่เข้ามาคิดดูดีการอืสั่นม นั้นนะยังใส่เข้ามา แล้วเล่ไม่นหน้าเนี่ยแล้วตาทะเลนตัวละครคุณทีอ่ะเห็นไหมพอเล่นมีสีสันมีความน่ารักมีความสดใสเงี้ยมันยิ่งดูแบบเรารักคุณทีมากขึ้นไปทุกอีพีเลยอ่ะ อืจะรักทุกคนมนะจุก จริง ไม่จริง ใช่ แล้วความธฉันรรมชาติเห็นด้วย อีกอันหนึ่งก็คือซีนนั้นซีนก่อนจบอะซีนบนเตียงอะ อืม ธรรมชาติถึงขนาดหูแดงอะ ไว้ หูค่อยๆแดงขึ้นมาตอนแรกมันไม่ได้หูแดงนะ อันนั้นแดงเขาไม่แป๊ด เขาไม่ได้เรียกว่าธรรมชาติเขาเรียกคิดจริง อย่างนั้นเขาเรียกว่าmethod acting ใช่ไหมพี่ปอน อันเรียก เข้า ท่าน ถึง เขาเรียก เข้า ว่า ถึงสุดๆถึงขนาดว่าทำให้หู ไม่ ค่อยๆแดอันนี้งขึ้นคือเขาเรียกว่ามาละลุ่งละใช้หน้าลึงละลึงขึ้นมาได้ ที่การงานในทางที่ถูกต้อง
อันนี้ขอใช้คำพูดพี่ปอนว่าอันนี้คือจริงใจ จริงใจ จริงใจในการเล่นไงหูเลยแดง ไม่ต้องจริงจังนะอันเนี้ยจริงใจจริง จริง เอาจ ใจ ริงๆก็ มัน ค มา รั้ง จาก เนี้ย ใจ คือเห็นชัดสุดมากว่ามันแดงขึ้นมาอยู่ๆมันก็แดงขึ้นมา ๆพี่ว่าน่าจะเป็นเงาสีแดงที่คุณเอเขาทอดถ่ายมาที่หูหรือเปล่า พี่ป โอ้ อน โห เป็น มัน แก้ ข ตัว นาดนั้นเลยเหรอ พี่ปอนเป็นแก้ตัว หรือโดนน้องลูกพีชบิด บิดหู ทีหนึ่ง เหร เมื่ อ อกี้ ไม่ ก็ ไม่เอาตรงๆนะ แล้วในการถ่ายทำอ่ะ มันไม่ได้เทคเดียวนึกออกปะ อื ถู ม ก แล้วมันไม่ได้เป็นมุมเดียวนึกออกปะ ถู เพราะ ก มันต้องรับ แต่ว่า มุมนั้น หูยัง ด้วย แดงแบบแดง แต่แต่จริงคือแบบตกใจมากตกใจจังหวะหูแดงมากเลยจริง ๆ นะ แดงเนาะ คือเข้าใจเลยเข้าใจแล้วว่าเวลานางไปออกไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วนางอยู่ๆนางหูแดงขึ้นมาแล้วเพื่อนแซวอ่ะ เราเข้าใจแล้วอ๋อจริง ๆ แล้วมันหูแดงจริงไม่ใช่เพราะแสงข้างนอก แดงจริงแดงแบบ เอ แด อง คือเวลาเขาแซวนางกับภูวินอย่างเงี้ยแล้วหูก็อยู่ๆก็แดงขึ้นมาแสดงว่าปอนมันเป็นคนขี้เขินนะเนี่ยเอาง่ายๆเลย อื นะเพราะ ม เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับภูวินเนี่ย อุ๊ยตายละ อุ๊ย โอ้ยฉันพูดเยอะไปเหรอ น้องลูกพีชน้องลูกพี อ๋อ ช ท้องลูกพีช อืม ฉันพูดมากไปเหรอ นิดนึง เอาล่ะมีชอบแล้ว มีไม่ชอบ ฉันยังไม่ได้ตอบเลย อ่ะไหนบอกว่าเหมือนกับเจ๊จุกโอเคว่ามาป้าเหมือนแล้วไม่นับเริ่ม ชอบชอบ ฉันรู้ว่า ล็อก ป้าชอบทัศเซีย ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าออกตัวแรงไม่ได้ เพราะว่าลูกพีชอยู่ก็เลย โอ้โห ชัดเจน ฉันว่าเมื่อกี้ก็ความในใจเธอค่ะ เออ ก็โยนให้ อุ๊ย ป้า แต่เจ๊จุกก็ออกตัวแรงไม่ได้ ออก เพราะ ตั พี่ ว ตะ แร วั ง น ตั้ อง แต่ ยู่ รีแอคแล้วค่ะ ว่าอย่าทำแรง ฉันออกตัวได้เดี๋ยวฉันจะพูดถึงทัศยะเอง ชอบฉากที่ทัศสิระว่ะทัศยะทัศยะไล่ยิงแล้วก็เฮ้ยคุณทีจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอเปิดมากลายเป็นแบบเขาสลับรถอะไรเงี้ย แล้วก็คุณโม่ออกมาเท่มากฉากสู้กันใช่ไหม ฉากสู้กันเท่มากคือเราว่าคุณโม่กับพี่เคียนเท่มากไง อืม ในฉากนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบความพี่เคียนอ่ะเราว่าพี่เคียนเขาเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดหรือว่าในการแบบจัดการคนอ่ะเป็นคนเอาคนอยู่มากๆในหลายตอนที่เราดูมา รู้จักเลือกที่จะใช้คำพูดแบบนี้กับคนคนนี้โน้มน้าวแบบนี้กับคนคนนี้ มันเลิศ อันนี้คือไม่เรียกว่าโน้มน้าวอันนี้เขาเรียกเชือดกลางลาน นี่แหละคนที่ให้อาหารหมาเราไงคนเขียนบทอะมันเลิศ นั่นจริงๆนะบทเลิศดีบทดี คน แล้ว ที่ค ป อย ระก มา อบ เติม กับ อา การ หารให้เรา ใช่คือคนนี้คือแบบไม่รู้ว่าได้มาจากเฮอร์คิวลิสหรือแบรนด์ไหน ไม่คือส่วนตัว มันเก่ คุ ง ณป้าบอกว่า มันไม่ได้เป็นการแบบทำลายทัศยะขนาดนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทีพูดกับทัศยะคือ มึงโชคดีแล้ว มึงโชคดีแค่ไหนแล้ว แล้วการรอดไปของทัศยะในครั้งเนี้ย มันจะไม่กลับมาทำร้ายคุณทีอีกอ่ะ น่าจะกระตุก มันเป็นการจบที่จบเนาะ อืม อืม นอกจากไม่กลับมาทำร้ายคุณทีอ่ะมันจะไม่กลับเข้าวังวนนี้อีก วังวนแย่งชิงเนี่ย เออ ใช่คิดเหมือนกัน คือไม่ได้ทำให้ทัศยะแคนเพิ่มอ่ะ อืมก็คือ ประมาณนั้น ไอคุณทีอ่ะมันก็คงเทียบกับตัวเองแหละ คือกูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อยากเดินไปในทางนี้เลยนะแต่มันจำเป็นต้องเดิน ส่วนมึงอ่ะ คือเขาไม่ได้ให้มึงมาเดินแล้วอ่ะมึงเสือกที่จะพยายามเหลือเกินที่จะเข้ามาในเส้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบคือฉากชอบตาต้าเล่นกับคุณที แล้วก็เล่นกับภูวินด้วย คือเล่นดีมากเลย3 คนอ่ะ อืม ดีเนาะ รับส่งกันดี จริง ดี คนที่มัน คุณ แบ ที บ เล่นกับคุณทีเล่นกับตาต้าโหดมากนะ จะแดกหัวเขาอยู่แล้วอะ ใช่แต่ฉันก็ชอบ แต่พอหั นะ น ค ไป วามแบบฉันเห็น หันไป ตา หา ตา รุ่น หัว พี่ เร้อ ปุ๊บ แล้วฉันตลกดี ใช่ไหม ใช่ไหม ตา ตา ก้ ตาม หน้าแอบหัวเราะใช่ไหม หัว เออ ตลก ใช่ อะ แล้วซา มัน ต้า ต มัน ล เล่น ก มันเล่นร้องไห้ได้ดูนะ อีซีร้องไห้มันนะ น่า อี สง นี่ สาร มันไปขอร้องอ่ะ คือตอนเอาง่ายๆคือตอนนั้นน่ะนางไม่ได้พูดตรงๆหรอกนะว่านางจะยอมแลกด้วยอะไร คือเรารู้เลยว่านางจะยอมแลกด้วยร่างกายตัวเองอ่ะเพราะนางเคยรู้ เอ ว่า อ คุณทีอะเคย อยากได้อะไร อยากได้อะไรจากนางอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยฉันยอมแล้ว ขอแค่อย่างเดียวคือคุณช่วยตะวันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม คือยอมเอาศักดิ์ศรีมาทิ้งอ่ะ เพื่ออีคนที่ คนที่เราด่า แล้ว เพื่อ น้ อี อง คน ลูก ที่เรา พีช รักอ่ะ แล้วพี่พีทมาช้อนให้ลุกขึ้นน่ะ อืม คือรู้สึกมัน นี่ถ้าเป็น ดีว่ะ ละครไทยเนาะ
ลูกพีชมาเห็นปุ๊บด่าแล้วนะมึงทำอะไรกันอ่ะสองคนอ่ะละครไทยมาแล้วก็เดิน แล้ว นอน ก็ สะบัดตูด เข้าใจผิด ไปเออ ก็ ไม่ เลย เขาต้องไม่พูดอ้นเขาต้องแบบแล้วภาพต้องตัดให้เห็นแล้วแบบ แล้วก็เดิ ไม่ น แต่ ไปแล้วก็เดินไปเลยอย่างเงี้ย แต่คุณทีที่ดูละครมาเยอะคือคิดแล้วนะว่าจะขอโทษพีทยังไงจะง้อพีทยังไง เตรีย เพ ม ราะว่า คลิ ต้ ป องคิดไป เสี แบบ ยง เรา พ ใช่ ร้ ไห อ ม มซาวครบ คิด ห เห ม มือน ด เราว่าว่าลูกพีชต้องงอนแน่ๆต้องไอ้นี่แน่อะไรอย่าง เตรี เงี้ย ยมกล้องวงจรปิดหมดทุกมุมแล้ว เออ เอามาอธิบาย คือจริงๆคือคุณทีก็คือพวกเราด้วยนะถ้างั้นที่เราเนี่ย หรอ เพราะเราเนี่ยว่าเราก็พูดเมื่อกี้ถ้าเป็นละครเนี่ยนะ อ่า ทีก็ดูละครเหมือนเรา ป้าจบละ ค่อนข้าง ค่ะ ขออนุญาตนะคะไหนๆก็มีชอบแล้วขอมีแบบ ชวนคุยบ้างเลยไหมคะ ได้ ได้ จ้ะ ค่ะ อืม ชวนคุยแรกเลยนะคะ คือการแสดงที่มันไม่เท่ากันนะคะ ขอ อันนี้ต้องบอกตามตรง คือตอนที่ รู้สึก น้องทีเล่นเนาะ อืม อืม น้องทีเล่น พี่ตะวันใช่ไหม พี่ตะวันอะไรอย่างเงี้ย พอมันเป็นการแสดงที่มันไม่เท่ากันน่ะ คือไดนามิกมันดรอป อืม อันนี้เราพูดถึงไดนามิกของเรื่องนะเห็นไหมของเรื่องนี้มันจะเล่นมาอย่างนี้มันโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นตัวซัพพอร์ตที่ไหนมาก็แล้วแต่จะเล่นค่อนข้างที่แบบว่าไหลไปกับไดนามิกได้ แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่า EP ที่แล้วเป็นยังไงนะแต่ EP เนี้ยพี่ว่าไดนามิกมันดรอปแล้วมันเป็นตัวที่มีผลกับเส้นเรื่อง อืม พอมันมีการงัดง้างนั่นหมายความว่าวิธีการเล่นแล้วก็ power ของตัวละครตัวเนี้ย มันจะต้องมีผลกับตัวละครตัวอื่นพอมันส่งเอฟเฟกต์ได้ด้วยวิธีเล่นปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครตัวอื่นสั่นสะท้านไปด้วย แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าวิธีการเล่นแบบนี้มันไม่สามารถเขย่าวิธีการเล่นของปอนและภูวินรวมถึงเพอร์ซันตาได้เลย อืม นึกออกไหมเพราะว่าคือมันเหมือนกับสเตจของตัวละครที่น้องทีเล่นน่ะ มันยังไม่ได้ลึกมากพอที่จะสามารถทำให้ตัวละครเนี้ย มันเท่อย่างตัวละครตัวอื่นได้ แล้ว มัน ดูไม่ได้เป็นภัยคุกคาม ใช่ มันดูไม่มี energy มากพอที่จะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้กับตัวละครอื่นๆ ได้ขนาดที่บทมันพาไป อืม อย่างตอนที่ซัดกับพี่ตะวันอย่างเงี้ยพี่ตะวัน ด้วย พ่อง อ่า มา มันดูแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้วรู้สึกแบบวิธีการเล่นอ่ะมันใช้เทคนิคของ facial muscle เทคนิคของมือเทคนิคของ acting ที่มันจะไปมากกว่าอันเนี้ยคือเอาเป็นอย่างที่บอกเนาะมันเป็นความจริงที่ใช้ความจำมาเล่น อะไรแบบเนี้ยครับเนี่ยเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยไดนามิกของตัวละครที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้ว แต่มันถูกถ่ายทอดด้วยนักแสดง อย่างเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นว่ามันไม่ได้ทำให้ไดนามิกของเรื่องมันไหลและโฟลว์ไปพร้อมๆกับตัวละครตัวอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครที่มันมี ผลต่อเส้นเรื่องหลัก กับเส้น เนาะ เรื่องใช่ เพราะว่าคืออย่าง เข้าใจ แรกเลยคือทัศยะออกมาไม่เยอะ พอ ใช่ ออกมาไม่เยอะเนี่ยเราไม่ได้รู้จักตื้นลึกหนาบางตัวละครตัวนี้ ดังนั้นมันออกมาแล้วมันจะต้องเอฟเฟกต์เลยทันที ถูก ต้องทำงานทันทีอะไรเงี้ย ถูก ไม่มีเวลาปูให้เราแล้ว ถู ก็ กถูก ต้องเป็นคนที่ทำให้คนอย่างตะวันที่คนด่ามาทั้งอาทิตย์อ่ะเปลี่ยนได้อ่ะ อืม ก็ทำให้คนอย่างตะวันสามารถยอมไปบอกข่าวให้คุณทีรู้ว่าจะถูกทำร้ายอะไรเงี้ย ซึ่ง มัน เรายังรู้สึกว่ามันกระทุ้งได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ถูกไหม แอบเควส ถูก ชั่น ไหม เหมือนกัน นั่นแหละนี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เอฟเฟกต์จากการดูของการแสดงของน้อง มันเลยทำให้เราคาดไปไม่ถึงคือเขาเรียกอะไรวะจริง ๆอ่ะคือถ้าฉากที่โมกกับคุณทีรู้ทันไหวตัวทันอะไรเงี้ย ถ้ามันถึงเราจะมีแว็บหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยตะวันบอกป่าวะ แต่เนี้ยเรามารู้ว่าตะวันอ่ะมาบอกเพราะตัวละครคุยกัน อืม คือไม่มีปิ๊งแว็บมาก่อนเลยว่าตะวันจะมาหาคุณที เพราะว่าในเงื่อนไขที่บทที่มันคุยกันกับตอนนั้นน่ะ มันไม่ได้สร้างสำนึกอ่ะ อืม มันไม่ได้ทำให้ตัวละครตัวนั้นส่งกันไปจนสร้างสำนึกได้มากพอ จนแบบเราชวนได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น เข้าใจ เข้าใจหนู แต่ เข้าใจ แต่ถ้าพูดถึงอ่ะ ถ้าเทียบ EP ที่แล้วอ่ะ EP นี้ดูดีกว่า หรอวิธี อา การ จจะ เล่น ด้วย ดี ค ก วาม ใช่ ที่ ไหม อาจจะด้วยความที่มีแอร์ไทม์เยอะขึ้น มี อืม การแสดงอารมณ์สีหน้ามากขึ้น มีแอคชั่น อืม มากขึ้น อืม ถ้าเทียบกันนะ
แต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่มีแบบว่าลายบนแบบลายบนจอแล้วมันดูรู้สึกอุ้ยตายแล้วทำไมแบบเสน่ห์มันออกมาขนาดนี้วะ ถ้าเรื่องเสน่ห์อะต้องให้คนนี้คอนเฟิร์มพี่ปอน อ๋อ2 คนด้วย ป้า ไม่ใช่ค ใช่ น ไหม นี้ก็2 คนจ้ะ แต่ถ้า QR ด้านนี้โอเคถ้า เลิศ QR ด้านนี้ เลิศก็ต้องมีบ้างก็ชวนคุยบ้างเห็นไหมเราไม่ได้อวยในทุกโอกาสนะจ๊ะ จริง สังเกตไหมว่ามีคนพูดไม่ออกเท่าไหร่ เวลาโดนชี้แล้ว รู้สึกเห็นแล้วรู้สึกจริง อืม ๆ อืม แม่นแหละเพราะว่าเอาเข้าจริงเราก็ต้องซื่อสัตย์แหละเพราะว่าอย่างเราเนาะเราคุยกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเวลาเรารีแคปเราคือรีแคปเนาะเราคิดแบบไหนเราอยากชวนคุยแบบไหนอะไรเงี้ย เราพูดเราย้ำเสมอว่าที่เราพูดเราไม่ได้เกลียดนะ จริงเราก็ไม่เคยคิดจะเกลียดด้วย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเห็นมา2 คน ถ้าเกลียดแต่คือเราไม่ทำบอกกันตรงๆถ้าเกลียดแต่คือเราไม่ทำ ไม่แตะ เอ้า ไม่แตะ ไม่เกลียดเราไม่แตะดีกว่า ใช่ ไม่ใช่ไม่ทำบางที อันนี้คือ บางทีเราไม่ได้ทำไม่ได้มาอะไรว่าเราไม่ได้ทำเพราะว่าเกลียดไม่ใช่นะจ๊ะ ไม่ได้ ไม่ใช่นะ ไม่มี จ๊ะ เวลา อาจจะไม่ว่างอะค่ะ ถูกจ้า อันนี้คือรักมาก โอ้โ ใช่ไหมเจ๊ ภูวินกับพี่เพิร์ดเหรอ จะส่ง ภูวิน คือ รักสุดๆอยู่แล้ว อ่า อื้อหือ ทั้ง2 คนเลยเนาะมันมีตัวที่มาคอยขัด เอ ขวาง อ คอยขัดขวางความ เรา นอกใจ เราไป อะ ทำหน้าเอสกันเถอะ คือ ก็ยอมรับว่าก็มีปันใจ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับทุกคน อะไรนะจุ ที่อะไรนะ ไม่มีอะไร โอ้โหแรงมากไว เมื่อ มาก กี้ฉันพูดอะไรลงไป แก้ หรอ ตัวไวมาก จริงพี่ปอน โอเค ทุกคนเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างที่พวกเราชวนคุยกันไปใครชอบซีนไหนแบบไหนยังไง หรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับวิธีการพูดของพวกเรา ก็มาบอกกันมาเมาส์กัน เพราะเราเปิดให้ทุกช่องทางค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสื่อสาธารณะนะมาบอกกันได้ว่าเฮ้ยชอบอันนี้จังเลย เอ้ยไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยแล้วเพราะอะไรบอกเราหน่อยนะจ๊ะ อืม แต่ เรา ที่จะเราอะไรครับป้า เราเปิดให้ทุกช่องทางและสามารถโอนได้ทุกธนาคาร ถูกคือทุกธนาคาร เรา สามาร เปิ ถ ดได้ทุกช่องทางเนี่ยอยู่ทางนี้มาไว้ทางนี้ เรา ตอนนี้ไว้ท เรา ง ก็ นี้ ฮาร์ดเซ จุ๊ ล บ เรื่อง ใส่ นี้ ด้ เห วย มือนกัน ทา นะ งนี้ โอเค โอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการพูดกันคุยด้วยกันนะครับ การแบบว่าชวนเพื่อนมาดูช่องเราหรือแม้กระทั่งการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆจริง ๆ นะครับ แล้วขอบคุณมากไปกว่านั้นคือเมื่อไหร่ที่เราเจอกันมาพูดมาคุยกันนะตัวเป็น อย่า ๆก็แบ จิก บว่า หัวก็พอ เออ อย่าเอามาหยุมหรือกระชากพอ แต่ว่าจุกกี้พร้อมนะทุกคน อุ๊ย น่าจะกระ หมา ชาย ก ถึง เนาะน่าจะ พร้อม กระชาก สวน กระชาก พร้อมสวนด้วย แน่นอนใน Final EP ก็สามารถเจอกันได้เนอะที่ฮอลล์นะจ๊ะ อ๋อนึกว่า เจ สา อ มาร ที่ ถ งาน ได้ ได้ ท้าทายกัน กระชากได้ตอนไฟนอลอีพี เออ พร้อมส่วนเหมือนกัน โอ้ยแรงมากโอเค แต่บอก ครับ ก่อน วันนี้พวกเรา ว่า 5 คนไปไหมอ่ะ บอกกันว่าไอ EP หน้า เข้าไหมคะ พูดก่อนค่ะ พูดก่อนว่าจะเข้าไหม ไม่พูดค่ะ เข้าไหม ทำไม ความ อ่ะ แน่นอน สงค คือความไม่แน่นอนค่ะ เราจะเตรียมอุปกรณ์ไป แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะพร้อมทำใช่ไหมโอ้ย พอให้อยู่กลางสโนว์นะคะ แล้วท ก็ EP หน้าจะมีคนไปฮอกไกโดกัน2 คนเขาไปฮันนีมูนกันไง อุ้ยแรงมาก เออ เพราะว่า อุ๊ย ฮันนีมูนคืออะไรก่อน ฉันจะไป อันนี้ นั่ คื ง อจริง ฉันจะไปนั่ง ใจ ดู ใช่ไหม ฉันจะไปนั่ง ไม่ ดู ใช่ อยู่ จริง ที่ จัง อะไรนะ จุกกี้หล่อนนี้มันแบบว่าใช้คำฉลาดเดี๋ยวก่อนเถอะ ลาเถอะลาเถอะ โอเค ไม่ได้ไปสัก มี ที โอกาสเดี๋ยวฉันก็จะรีแอคกันมาจากแบบว่าสโนเนอะเนอะอย่างนี้ละกันแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็บายจ้ะ ำอุ๊ย เชียร์ โอเคครับ แล้วเจอกันใน EP ในคอนเทนต์หน้าว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะครับ แต่วันนี้อย่าลืมนะจ๊ะโอนได้เลยจ้ะโอนได้เลย ฮะ ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ค ค รั รับ บ สวัสดีครับมิจฉาชีพปะวะ